สวัสดีจ้า เจอกันกับหลาน้อยเมืองขอนแก่นอีกแล้วนะคะ วันนี้จะมาแจกสูตรหมูพริกไทยดำค่ะ ส่วนผสมเรานะคะ มีหมูค่ะ แต่ไม่ใช่หมูติดมันนะคะ พอดีแฟนไม่ทาน ถ้าใครจะเอาหมู3 ชั้นหรือหมูติดมันมาทำก็ได้นะคะ แล้วก็จะมีรากผักชี กระเทียม พริกไทยดำ ซอสน้ำมันหอย แป้งทอดกรอบ จะมีน้ำตาล แล้วก็รสดีชูรสอยู่ในนี้นะคะ ถ้าใครไม่ชอบไม่ต้องใส่นะคะ สูตรนี้เราไม่ต้องหมักไว้เลยนะคะ คือผสมแล้วลงทอดเลยค่ะ มาค่ะ เรามาโขลกกระเทียมรากผักชีกันนะคะ เนี่ยค่ะ เราใส่รากผักชีกับกระเทียมลงไปโขลกนะคะ โขลกให้เขาละเอียด แล้วเราค่อยมาใส่พริกไทยดำค่ะ นี่นะคะโขลกกระเทียมกับรากผักชีให้ละเอียดเลยนะคะ ให้ละเอียดเลยนะคะ แล้วเราพอมันละเอียดแล้ว เราเติมพริกไทยดำลงไปค่ะ ส่วนพริกไทยดำนี้เราจะโขลกเฉพาะให้พอให้มันเขาแตกเฉยๆนะคะ อย่าให้เขาละเอียดนะคะ โขลกพอทุบๆอะค่ะ มาค่ะ เรามาเริ่มผสมกันเลยนะคะ ใส่3 เกลือลงไปเลยนะคะ รากผักชี กระเทียม แล้วก็พริกไทยดำค่ะ นี่นะคะแล้วก็เติมด้วยน้ำตาล นี่นะคะ น้ำตาลรสดีแล้วก็อูมามิค่ะ ถ้าใครไม่ชอบก็ไม่ต้องใส่นะคะ ใส่แค่น้ำตาลก็พอ น้ำตาลประมาณ1 ช้อนโต๊ะนะคะแล้วเรากะเอาค่ะหลังจากนั้นก็จะเป็นน้ำมันหอยค่ะ นี่นะคะ ไม่ต้องใส่น้ำเย็นไม่ต้องใส่อะไรนะคะ หมูเราจะนุ่มได้ที่เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ทำการคลุกเคล้ากันค่ะ ขยำนะคะ อันนี้เราทำทานในบ้านนะคะ ไม่ต้องเยอะ ถ้าใครจะทำขายนะคะทำเยอะๆเลยค่ะ เครื่องปรุงมีแค่นี้แหละค่ะ ไม่ต้องใส่อะไรมาก นี่นะคะ ขยำเขาเข้าไป แล้วก็เอาลิ้นแตะดูนะคะ ว่ารสชาติเขาเป็นยังไง ให้เราทำตามที่เราชอบเลยค่ะ ว่ารสชาติมันเป็นยังไง นี่นะคะนี่เนี่ยค่ะ ได้ที่แล้วค่ะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็จะมาใส่แป้งค่ะเนี่ยค่ะเรามาใส่แป้งนะคะ ใส่แป้งลงไป แล้วก็นวดกลึงเขาให้เข้ากันค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ เพราะในนี้มีน้ำอยู่แล้วคลึงเขาเข้าไปให้เขาเข้ากันอย่างนี้ค่ะ พยายามนวดเขาให้เข้ากันนะคะ เพราะว่าหมูเราจะได้นุ่มค่ะ อยู่ที่แรงนวดเรานี่แหละค่ะ นี่นะคะทอดออกมาเราจะหอม เราไม่ต้องเน้นอะไรมากค่ะ หมูจะอร่อยอยู่ที่น้ำจิ้มค่ะ ถ้าน้ำจิ้มเราอร่อยรับประกันเลยค่ะทำยังไงก็อร่อยหมด ถึงหมูเราจะหมักไม่ต้องข้ามคืนแต่ถ้าจิ้มน้ำจิ้มลงไปแล้วบอกให้ว่าติดใจค่ะ นี่นะคะ แล้วก็พักเขาไว้ แล้วเราก็มาทำน้ำจิ้มกันค่ะ เดี๋ยววันนี้จะบอกสูตรน้ำจิ้มด้วยนะคะ ส่วนนี้นะคะคือส่วนผสมของน้ำจิ้มค่ะ จะมีหอมแดงโซยหอมแดงหั่นแล้วก็กระเทียมสับหั่นนะคะ แล้วก็น้ำตาลพริกข้าวคั่วผักชี แล้วก็จะเป็นมะนาวน้ำมะขามเปียกค่ะ แล้วก็น้ำปลามาค่ะ เรามาทำการผสมกันเลยค่ะ
อันดับแรกนะคะให้เราใส่น้ำมะขามเปียกลงไปน้ำมะขามเปียกลงไปนะคะตามด้วยน้ำตาลค่ะแล้วก็ทำการคนเขานะคะให้น้ำตาลละลายค่ะคนเขานะคะให้น้ำตาลละลายพอน้ำตาลละลายนะคะเราคนให้น้ำตาลละลายเสร็จให้เราเติมมะนาวนะคะถ้าใครมี ขอโทษนะคะถ้าใครมีน้ำตาลปี๊บนะคะใส่น้ำตาลปี๊บนะคะอร่อยค่ะน้ำตาลปี๊บแต่ที่นี่เราไม่ได้ซื้อแล้วมันก็หายากค่ะนี่นะคะใส่ลงไปมะนาวหอมมากเลยค่ะใส่มะนาวลงไปตามด้วยพริกใครชอบเผ็ดใส่เยอะนะคะอันนี้เดี๋ยวแฟนทานด้วยไม่ได้ค่ะข้าวคั่วตามด้วยหอมกระเทียมนี่นะคะทำการคนขั้นตอนสุดท้ายมาใส่น้ำปลากันค่ะเสร็จแล้วให้เรามาใส่หอมเขาเรียกอะไรเนาะชีหอมชีค่ะนี่นะคะเนี่ยค่ะเราก็จะได้น้ำจิ้มสูตรเด็ดเอาไว้ทานกับหมูพริกไทยดำเราค่ะมาค่ะเรามาทอดหมูกันค่ะมาค่ะเรามาได้เวลาทอดกันแล้วนะคะตั้งน้ำมันนะคะให้น้ำมันร้อนแต่ใช้ไฟปานกลางนะคะให้น้ำมันร้อนจัดเลยนะคะแล้วใช้ไฟปานกลางแล้วเราก็นำหมูเราลงไปทอดเลยค่ะนี่นะคะสวยไหมคะพยายามกลับด้านนะคะอันนี้ไฟมันแรงไปนะคะเราลดไฟลงอีกค่ะกรอบสวยเลยค่ะเอาขึ้นได้เลยนะคะนี่นะคะสวยไหมคะนี่นะคะรอบ2เราค่ะเอาลงไปอย่าให้น้ำมันร้อนมากนะคะเดี๋ยวมันจะไหม้อันนี้ก็ไม่ได้ถือว่าไหม้นะคะเนี่ยค่ะน่าทานออกค่ะกรอบค่ะแบบนี้
ยวเรามาชมตอนทอดเสร็จเลยนะคะ ทอดหมูเราก็เสร็จแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ทอดหมูเรา หมูพริกไทยดำนะคะ มาค่ะเรามาทำการหั่นกันค่ะอุ้ยร้อนนะคะเนื้อด้านในน่าทานมากเลยค่ะ นุ่มมากเลยนะคะ มาค่ะเรามารอการจัดจานกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะยั่วๆเลยค่ะน่าทานไหมคะทานคู่กันกับข้าวเหนียวแตงกวาน้ำจิ้มเราค่ะฝากติดตามกดแชร์กดไลค์กดซับสไครต์ให้หลาน้อยเมืองขอนแก่นด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กันและกันเนาะขอขอบคุณทุกๆคนค่ะที่เข้ามาติดตามสำหรับคลิปนี้หลาน้อยเมืองขอนแก่นขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ